ค่ะทุกคนกลับมาพบกับแอดจากช่องข่าวแซ่บฮอตคอส10วันนี้แอดจะพาไปสปอยโซรักอัคนี EP ที่ 1ที่เปิดเรื่องมาก็เข้มข้นทันทีกับความขัดแย้งในครอบครัวที่ฝังลึกมานานหลายปีและการกลับมาของคนคนหนึ่งที่กำลังจะเปลี่ยนชีวิตของทุกคนไปตลอดกาลเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่เหมืองของไฟหญิงสาวผู้บริหารที่ทั้งเก่งเด็ดขาดและไม่ยอมใครขณะกำลังทำงานอยู่ลุงยอดผู้ช่วยคนสนิทก็รีบวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามารายงานว่ามีคนเห็นพ่อของไฟพาผู้หญิงคนหนึ่งเข้าไปในบ้านหลังใหญ่เพียงได้ยินแค่นั้นไฟก็ไม่รอฟังรายละเอียดเพิ่มเติมสีหน้าของเธอเปลี่ยนเป็นความโกรธทันทีรีบวิ่งขึ้นรถแล้วขับออกจากเหมืองอย่างรวดเร็วมุ่งหน้ากลับบ้านโดยไม่เปิดโอกาสให้ลุงยอดอธิบายแม้แต่คำเดียวลุงยอดได้แต่มองตามรถที่แล่นออกไปพร้อมบ่นกับตัวเองว่าเขายังไม่ทันได้บอกเลยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครและหวังเพียงว่าครั้งนี้จะไม่เกิดการทะเลาะกันรุนแรงเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมาเมื่อไฟมาถึงบ้านเธอเดินตรงเข้าไปหาพ่อทันทีพร้อมถามเสียงแข็งว่าทำไมถึงผิดสัญญาทั้งที่เคยตกลงกันไว้แล้วว่าจะไม่พาผู้หญิงคนไหนเข้ามาในบ้านหลังนี้อีกสำหรับไฟบ้านหลังใหญ่แห่งนี้ไม่ใช่แค่บ้านธรรมดาแต่คือบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำของแม่ผู้หญิงที่เสียชีวิตหลังคลอดเธอไปไม่นานแม้ไฟจะจำหน้าแม่ไม่ได้แต่เธอก็รักและเคารพแม่มากจึงไม่อาจยอมรับให้ผู้หญิงคนอื่นเข้ามาแทนที่ผ่านมาพ่อของไฟเป็นคนเจ้าชู้มีผู้หญิงเข้ามาในชีวิตหลายคนแต่ไฟเลือกที่จะไม่ยุ่งหากพวกเธอไม่ก้าวเข้ามาในบ้านหลังนี้กระทั่งเมื่อหลายปีก่อนพ่อเคยพาผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาอยู่ด้วยจนเกิดการทะเลาะครั้งใหญ่สุดท้ายพ่อจำใจย้ายผู้หญิงคนนั้นออกไปเพราะไม่อยากสูญเสียลูกสาวแต่วันนี้เหตุการณ์เหมือนกำลังจะเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งไฟประกาศอย่างหนักแน่นว่าหากพ่อไม่พาผู้หญิงคนนั้นออกจากบ้านเธอจะฆ่าตัวตายให้ดูคำพูดของลูกสาวทำให้ผู้เป็นพ่อถึงกับถอนหายใจเขาพยายามอธิบายว่าผู้หญิงที่พามาในวันนี้ไม่ใช่แฟนใหม่อย่างที่ไฟเข้าใจแต่ไฟก็ยังไม่เชื่อสุดท้ายพ่อจึงชวนไฟเดินเข้าไปพบแขกคนสำคัญด้วยตัวเองเมื่อทั้งคู่เดินเข้าไปในห้องรับแขกหญิงสาวคนหนึ่งก็ลุกขึ้นกล่าวสวัสดีด้วยรอยยิ้มแต่ไฟกลับยืนกอดอกมองเธอตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าสีหน้าเต็มไปด้วยความระแวงและไม่คิดจะตอบรับคำทักทายแม้แต่น้อยหญิงสาวคนนั้นพยายามพูดขึ้นว่าจำไม่ได้เหรอเราเคยเจอกันเมื่อหลายปีก่อนแต่ไฟกลับตอบทันทีว่าฉันไม่รู้จักคุณหญิงสาวจึงแนะนำตัวเองว่าฉันชื่อกะเพราเพียงได้ยินชื่อนี้ความทรงจำเมื่อ15 ปีก่อนก็ย้อนกลับมาในหัวของไฟทันทีสมัยเด็กกะเพราเป็นลูกสาวของลูกน้องคนหนึ่งของพ่อไฟแต่หลังจากพ่อของเธอล้มป่วยหนักจนเสียชีวิตกะเพราก็ไม่เหลือญาติคนไหนดูแลด้วยความสงสารพ่อของไฟจึงรับเด็กหญิงตัวเล็กๆเข้ามาอยู่ที่บ้านหลังใหญ่และหวังให้ไฟมีเพื่อนเล่นแต่ทุกอย่างกลับไม่เป็นอย่างที่คิดกะเพรามองไฟเหมือนพี่สาวคอยเดินตามไปทุกที่เรียกพี่ไฟด้วยความจริงใจและพยายามเข้าหาอยู่เสมอตรงกันข้ามไฟกลับรำคาญและไม่เคยยอมรับการมีอยู่ของเด็กผู้หญิงคนนี้เลยทุกครั้งที่กะเพราวิ่งตามมาไฟมักจะไล่ให้ไปไกลๆพร้อมย้ำเสมอว่าเราไม่ใช่พี่น้องกันอย่ามายุ่งกับฉันสาเหตุที่ไฟเกลียดกะเพราไม่ได้เป็นเพราะกะเพราทำอะไรผิดแต่เป็นเพราะเธอรู้สึกว่ากะเพราเข้ามาแย่งความรักจากพ่อยิ่งเวลาพ่อชมกะเพราหรือพูดว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กดีไฟก็ยิ่งน้อยใจจนวันหนึ่งพ่อพูดขึ้นมาว่าสักวันหนึ่งพ่ออาจจะรักกะเพรามากกว่าลูกแท้ๆก็ได้คำพูดนั้นกลายเป็นบาดแผลในใจของไฟและเปลี่ยนความไม่ชอบให้กลายเป็นความเกลียดชังไฟเริ่มกลั่นแกล้งกะเพราสารพัดทั้งผลักทั้งดุทั้งไล่ออกจากห้องและหาเรื่องอยู่แทบทุกวันแต่กะเพราก็ยังไม่เคยโกรธยังคงพยายามเข้าหาไฟเหมือนเดิมจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดระหว่างเล่นซ่อนหาไฟแกล้งขังกะเพราไว้ในท้ายรถบรรทุกโดยคิดว่าเป็นแค่การแกล้งเล่นแต่รถบรรทุกคันนั้นขับออกไปจริงๆกว่าจะมีคนพบตัวกะเพราเด็กหญิงก็หายไปเกือบครึ่งวัน
ทุกคนต่างตกใจและออกตามหากันวุ่นวายโชคดีที่กะเพราปลอดภัยและถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลทันเวลาแม้จะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้พ่อของไฟโกรธลูกสาวมากไฟร้องไห้และพยายามบอกว่าไม่ได้ตั้งใจแต่สำหรับพ่อความผิดครั้งนี้ร้ายแรงเกินกว่าจะให้อภัยง่ายๆสุดท้ายพ่อตัดสินใจส่งกะเพราออกไปอยู่ที่อื่นเพื่อความปลอดภัยและนั่นก็เป็นวันสุดท้ายที่เด็กหญิงทั้งสองได้เจอหน้ากันเวลาผ่านไปแล้วนานถึง15 ปีเด็กหญิงที่เคยอ่อนแอในวันนั้นกลับมายืนอยู่ตรงหน้าของไฟอีกครั้งในฐานะหญิงสาวที่เติบโตขึ้นอย่างสง่างามส่วนไฟเองก็ยังคงมีบาดแผลในใจและดูเหมือนความเกลียดชังในอดีตจะไม่เคยเลือนหายไปการกลับมาของกะเพราในครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การพบกันของคนรู้จักเก่าแต่เป็นการเปิดประตูสู่ความลับความขัดแย้งและความสัมพันธ์ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของทั้งคู่ไปตลอดกาลและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในโซ่รักอัคคณี EP ที่ 1ที่รับรองว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์ของไฟและกะเพราจะยิ่งเข้มข้นและเต็มไปด้วยปมดราม่าให้ติดตามต่อในตอนต่อไปค่ะ